สมมติว่าปีที่ผ่านมา มันมีทั้งเรื่องที่แบบมีความสุข มันมีทั้งเรื่องที่แบบเสียใจ มีทั้งเรื่องที่ตัวเองรู้สึกว่ายังทำได้ดีกว่านี้ ยิ่งตอนที่ออมหมดไฟออมท้อแล้วอะคือมันก็มีหลายช่วงที่เราคุยกันว่าเราแบบเหนื่อยจังเลย รู้ไหมว่าเวลาเหนื่อยมากๆหลิงทำอะไร หลิงอ่านจดหมายของแฟน หนูเป็นคนเพื่อนน้อยพี่คนที่รู้เรื่องชีวิตของออมน้อยมากและหลิงเป็นหนึ่งในนั้นๆต้องบอกว่าหลิงไม่ได้เป็นคนที่เข้ามาได้ง่ายอ่ะ มันต้องใช้เวลาหลิงว่าถ้ารีแคปกลับไปอ่ะน้องออมน่าจะบอกว่าหลิงไม่ได้เป็นคนแฟรนลี่ขนาดนั้น เวลาดูตัวเองกับพี่หลิงอะจะรู้สึกว่าทำไมเขาดูแบบรักเราจังเลยอะออมเข้าใจแล้วว่าทำไมแฟนคลับถึงแบบชอบดูพวกเราอยู่ด้วยกัน1 2 3ตาดาฉันไม่เคยเห็นรูปนี้ สวัสดีครับผมโจปาดานใจบิดตรงครับนี่คือ Dear Myself สวัสดีตัวฉันครับ Deep Talk อบอุ่นหัวใจที่ชวนผู้คนหลากหลายมาเล่าเรื่องราวในชีวิตผ่านรูปถ่ายแขกรับเชิญในวันนี้ลิงออมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ดีใจมากเราคุยกันผมบอกครับประโยคนี้แล้วว่าผมดีใจมากที่เจอคุณอีกครั้งรอบที่แล้วเราคุยกันว่าชีวิตคุณตั้งแต่ซีรีส์เรื่องแรกเหมือนกดกอเทปหน้าแต่พอพี่ติดตามเรื่องของพวกเราทั้งสองคนเนี่ย1 ปีครึ่งหลังเนี่ยเหมือนกดกอหน้ายิ่งกว่ากอหน้าอีกสุดวิ่งเร็วแบบปุ๊บ กรอนะอ๋อ ตายแล้วลืมไปเด็กจะนี้ไม่รู้จักคำว่ากอหน้า รู้จัก รู้จักเหรอรู้หลิงรู้ ชีวิตมันวิ่งเร็วมากใช่ไหมสุดเร็วจนรู้สึกว่าถ้าไม่ได้แบบใส่ใจหรือว่าตั้งใจอ่ะแทบจะจำอะไรไม่ได้เลยอ่ะไม่มีเวลาตกตะกอนกับสิ่งที่เกิดขึ้นเลย ต้องแบบให้เวลาตัวเองออมก็น่าจะเป็นอย่างนั้นคือออมคืออย่างที่บอกว่ากรอเร็วจริงๆเพราะว่าออมจะลืมทุกอย่างเร็วมากหมายถึงแบบช่วงใกล้ๆอ่ะเราก็ใช้ชีวิตของเราโดยที่ไม่ได้ดูวันที่อ่ะทำงานวันต่อวันจนแบบวันนี้วันที่เท่าไหร่ไม่ทราบก็รู้ตัวอีกทีก็มันเกิดพี่หลิงอะไรอย่างเงี้ยค่ะลืมเพราะฉะนั้นเมื่อเวลาเดินเร็วนักเราจะขอย้อนเวลานิดนึงครับพี่โจส่งโจทย์รูปถ่ายรายการนี้เราคุยกันผ่านรูปถ่ายไปให้คุณได้รีแคปชีวิตซึ่งในชีวิตของพวกคุณหลายคนน่าจะอยู่ในโทรศัพท์มือถือแหละรูปถ่ายเหล่านั้นน่าจะอยู่ในมือถือรูปแรกที่พี่โจให้โจทย์ไปคือรูปแรกของหลิงออมที่คุณเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือทั้ง2 คนเห็นรูปของกันและกันยังโอเครูปแรกที่เก็บไว้ของหลิงคือรูปไหนครับรูปแรกที่หลิงเก็บไว้อะมันไม่ได้เป็นรูปที่ถ่ายจากมือถือแต่เป็นรูปที่ถ่ายตอนฟิตติ้งใจซ่อนรักแล้วหลิงรู้สึกว่าชอบรูปนี้ก็เลยขอเขาแอร์ดรอปตรงนั้นเลยก็คือวันฟิตติ้งเลยมันเป็นรูปที่แฟนๆน่าจะเคยเห็นแหละมันเป็นแบบเอิญกับฟาราดากอดกันใส่ชุดสีเทาแล้วแบบจมูกเกือบชนกันนี่แหละรูปแรกหลิงเขียนแคปชั่นว่าอะไรครับหลิงเขียนว่ารูปแรกที่แอร์ดรอปจากฟิตติ้งพอย้อนกลับไปแล้วเห็นรูปแรกที่อยู่ในมือถือแล้วเรานึกถึงเรื่องอะไรตอนแรกก็คิดว่าเอ๊ะทำไมรูปเนี้ยมันอยู่รูปแรกๆที่เราถ่ายด้วยกันคือหลิงคิดว่ารูปแรกอ่ะมันอาจจะเป็นรูปเซลฟี่หรือว่ารูปใดๆแต่ว่าพอย้อนกลับไปคิดอ่ะเอาจริงๆรูปนี้คือรูปที่หลิงไปมองผ่านจอแล้วชอบแล้วขอแอร์ดรอปตรงนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ยเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าชอบรูปนี้มากๆซีรีส์แต่ละเรื่องของเรา3 เรื่องอ่ะมันมีมูลที่ไม่เหมือนกันสำหรับหลิงอ่ะหลิงรู้สึกว่าอันเนี้ยเป็นเหมือนแบบ Poppy Love อะไรอย่างเงี้ยฟีลนี้ถ้าเห็นรูปนี้นะเธอลองดูจะรู้สึกได้ถึงแค่บนในละครนะใส่อ่ะพวกเราก็ใส่ใช่ใส่ได้ป่ะพวกเราเคยย้อนกลับไปดูรูปช่วงที่เราทำงานแรกๆอ่ะเรารู้สึกแบบตาเราใสมากอ่ะเหมือนว่ายังพักผ่อนเพียงพออยู่เราเคยคุยกันเรื่องนี้ใช่ตอนนี้บรรยากาศเหมือนเป็นคนนอกโดยสมบูรณ์แล้วตอนเนี้ยเป็นคุณคุยกัน2 คนแล้วเหมือนผมเป็นคนนอกโดยสมบูรณ์แล้วหมายถึงว่าเราเคยแชร์เวลาเราก็ไม่ค่อยได้นั่งคุยกันเหมือนกันพี่ต้องแบบบางทีแบบได้แบบมีรายการลิฟท็อปบ่อยๆก็ดีนะเหมือนแบบเราได้คุยกันด้วยอ่ะแล้วคุณเห็นอะไรในรูปนั้นบ้างนั่นมันแค่2024เองนะเอาจริงก็ไม่ได้นานมากนะไม่ได้นานมากแต่จริงๆรูปแรกๆที่เราเคยถ่ายอ่ะที่เคยมีน่าจะตอนที่เราเรียน acting แหละแต่ว่ามือถือหลิงมันใหม่ก็รูปนี้ก็เลยเป็นรูปแรกที่ยังอยู่ในมือถืออยู่เพราะคุณเรียน acting class เดียวกันใช่รู้สึกใสๆมากอ่ะรู้สึกแบบ
ตื่นเต้นที่จะไปฟิตติ้งอย่างเงี้ยเดี๋ยวนี้เราไม่ตื่นเต้นกับอะไรเลยอ่ะแต่หมายถึงคือสนุกนะพอได้ทำก็สนุกแต่แค่ไม่ตื่นเต้นแค่นั้นเองเริ่มชินมากขึ้นเริ่มชำนาญมากขึ้นรู้แล้วว่าต้องเจอคืออะไรรูปแรกของออมเป็นไงครับมาเรามาดูรูปแรกที่ออมเก็บไว้ในโทรศัพท์มือถือไม่หลิงอะรู้แต่ว่าคือแค่หลิงแบบไม่ได้ถ่ายหมายถึงว่ามันเป็นมือถือจากแม่ป่ะแม่ถ่ายให้ไม่พี่นักแสดงถ่ายให้คนหนึ่งอ๋อพี่ไอซ์ถ่ายให้อันนี้นะคะเป็นรูปแรกของออมกับพี่หลิงที่น่าจะทำงานด้วยกันเป็นงานเดินแบบชุดไทยของร้านชุดไทยร้านหนึ่งซึ่งจำได้ว่าวันนั้นอะเวลาเขานัดมาเนาะนักแสดงเยอะมากแล้วก็คือมาตั้งแต่เช้าอะมาตั้งแต่เช้าแล้วก็ไม่มีเพื่อนก็มีหลิงเป็นเพื่อนเศร้าจังอะแต่เพิ่งมาเจอหลิงตอนเย็นๆแล้วนะคือตอนแต่งหน้าอะไรเสร็จแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เหงาแต่ก็มีหลิงแล้วก็คุยกันว่าเนี่ยได้ตอนนั้นเราคุยกันป่ะว่าได้ข่าวว่าช่องจะแบบคุยแล้วคือเธอรู้แล้วคือฉันรู้ว่าเธอแคสเรื่องนี้แล้วจะไปแคสใช่แต่เหมือนออมไม่แน่ใจว่าเป็นหลิงหรือเปล่าแต่เหมือนตอนนั้นแต่หลิงไม่ได้บอกหลิงไม่ได้บอกคุณเก็บงำความลับนี้ไว้อยู่หรอใช่แล้วมันเจ๋งตรงที่เหมือนแบบเฮ้ยเหมือนเราจะได้เล่นด้วยกันป่ะอะไรประมาณนั้นน่ะคุยบทสนทนานี้กันเหรอวันนั้นใช่ถ้าจำไม่ผิดนะแล้วก็แบบเหมือนเราจะได้เล่นด้วยกันป่ะแต่มันเป็นยังไงวะแบบหนูก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะพี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบงั้นถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยโอ้นี่คือรูปก่อนจริงๆก่อนรูปที่จะเป็นก่อนที่จะแคสติ้งใช่คิดเล่นๆถ้าสมมติย้อนกลับไปพูดอะไรกับคนในรูปได้นั้นอยากพูดเรื่องอะไรฮะสู้ๆนะยินดีด้วยนะชีวิตคุณจะเปลี่ยนไปเลยหลังจากนี้หลิงอะหลิงยินดีที่ได้ร่วมงานค่ะนี่แล้วตัวคุณก็ติดกันตั้งแต่วันนั้นอะถูกจนถึงวันนี้อะใครจะรู้ว่าหลังจากนี้อยู่ด้วยกันทุกวันเราจำได้ว่ารอบที่แล้วที่เราคุยกันอะมันเริ่มต้นจากฟู้ดทรัคแค่40-50 คนใช่หลิงยังมีรูปอยู่เลยอ่ะก็คือไล่ดูรูปแล้วก็โชว์แล้วมันก็กลายเป็นแฟนมี2,000กลายเป็น Impact กลายเป็นแฟชั่นวีคใช่ว้าวซึ่งรูปผู้หญิง2 คนนั้นในรูปนั้นยังไม่มีทางคิดออกเลยว่ามันจะเดินทางมาถึงวันนี้ไม่มีทางอ่ะไม่มีภาพในหัวเลยจริงไม่มีภาพในหัวเลยโอ๊ยนี่เขาสวยแบบสวยปิ้งอะนะตอนนั้นอะใส่ชุดไทยหน้าสวยปิ้งเรามาดูรูปที่2กันรูปที่2ที่พี่โจให้โจทย์ไปคือว่ารูปที่บันทึกโมเมนต์ที่มีความหมายที่สุดในรอบ1 ปีที่ผ่านมาครับซึ่งแอบพอเดาได้แหละว่าโมเมนต์ที่มีความหมายของทั้ง2 คนคืออะไรหลิงส่งรูปมาครับหลิงส่งรูปที่แฟนคอนของเราแฟนคอนครั้งแรกของเราที่ถ่ายกับแฟนคลับบนเวทีข้างล่างเป็น12,000 คนที่อยู่ข้างล่างใช่เขียนว่าไม่คิดว่าจะมีภาพนี้เกิดขึ้นเลยในชีวิตนี้ใช่ถ้าคิดแบบเร็วย้อนกลับไปในวันนั้นฮะเรื่องอะไรหรือภาพไหลที่มันโผล่เข้ามาภาพหรอหรือความรู้สึกแบบไหนที่มันโผล่เข้ามาเลยความรู้สึกแบบไหนความรู้สึกอันแรกเลยไม่อยากทำใช่แปลกไหมไม่ได้เป็นคนร้องเพลงเก่งไม่ได้เป็นคนที่กล้าแสดงออกแบบเต้นไม่เป็นเลยซึ่งสิ่งที่จะเกิดขึ้นบนเวทีอ่ะมันเต้นและร้องมันคือเต้นและร้องอ่ะแต่พอมันค่อยๆก้าวเข้าไปอ่ะเหมือนแบบ start this project อ่ะมันมุมมองมันค่อยๆเปลี่ยนไปอ่ะระหว่างทางมุมมองแบบฉันรู้สึกว่าอยากทำให้มันดีที่สุดฉันอยากออกมาให้มันดีที่สุดเพื่อที่จะให้แฟนๆที่มาจากต่างที่12,000 คนให้มีความสุขคือแบ็กออฟฟิศเรามีเยอะมากอะที่เขาทำโปรเจกต์นี้เพื่อเรา2 คนกับแฟนๆแล้วหลิงก็รู้สึกว่าอยากทำเพื่อให้ทุกคนมีความสุขให้ทุกคนคุ้มกับการลงมือในครั้งนี้ใช่แล้วมันตั้ง12,000 คนไม่ได้เกิดง่ายๆนะไม่ได้เกิดง่ายๆเลยแต่ละคนแฟนคลับมาจากต่างที่มัน Amazing มากๆแล้วหลิงก็รู้สึกว่ามันมีคุณค่ากับหลิงมากจริงๆอ่ะก็ไม่คิดว่าจะมีวันนี้เหมือนกันส่วนตัวเป็นคนทำได้นะหมายถึงแบบทำได้แต่ทำไม่เก่งอะไรอย่างเงี้ยแบบจริงเหรอหลิงรู้สึกว่าน้องออมทำได้ดี
เออ เราแบบเราจะรู้ตัวเองว่าเราแบบเก่งแค่ไหนหรือเปล่าไหมหมายถึงแบบเชี่ยวชาญแค่ไหน และณตอนนั้นน่ะรู้สึกว่าตัวเองไม่เชี่ยวชาญคือใช่เราจำได้ในระยะสั้นเพราะเราเคยบอกว่าหลิงจะเป็นคนจำท่าออมจะเป็นคนสอนหลิงถูก คือหลิงเต้นไม่ได้แต่จำท่าได้ออมจำท่าไม่ได้แต่เต้นได้อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นมันต้อง มันต้องอาศัยการโคโอเปเรตกันอย่างเช่นแบบหลิงบอกเนี่ยออมถ้าต่อไปมันคืออย่างเงี้ยแต่มันทำยังไงอะไรอย่างเงี้ยออมก็จะบอกอ๋อมันคืออย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยเลยออกไหมเราจะเป็นอย่างเงี้ยคือออมเป็นคนจำไม่ค่อยเก่งก็เลยจะแบบเครียดนิดนึงกับบล็อกกิ้งกับท่าอะไรอย่างเงี้ยแต่ออมก็ส่งรูปเดียวกันรูปในเหตุการณ์เดียวกันมา เพิ่งเห็นน่ะ ไปสู่รูปต่อไป เพิ่งเห็น ตลกมากเธอเปิดหันหน้าฉันเปิดหันหลัง คนหนึงเห็นหน้าคนหนึงเห็นข้างหลัง ฮะฮะ คือออมเขียนแคปชั่นว่า love you all I'm so proud of us us นี่ไม่ใช่แค่พี่หลิงกับน้องออมเลยทุกคนเลยอะไม่คิดว่าชีวิตจะมาถึงจุดนี้ได้ เป็นภาพที่ทำให้รู้สึกว่าต้องจำมาไว้ว่า พวกเราทุกคนเก่งกันแค่ไหนอะไรเงี้ยที่แบบหนึ่งเรามาถึงจุดนี้ได้สองคือทุกคนซัพพอร์ตเราจนเรามาอยู่จุดนี้ได้อะถ้าขาดใครคนใดคนหนึ่งไปมันคงไม่ออกมาเป็นแบบนี้อะในวันที่เราเจออะไรแย่ๆหรือว่าแบบคือมันต้องมีอยู่แล้วแหละเรื่องราวในโลกอินเทอร์เน็ตเนาะหรือว่าโลกความจริงที่รู้สึกว่ามันแบบมันไม่สมเหตุสมผลเลยหรือแบบจะมาว่ากูทำไมอะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้จำมาไว้ว่าพวกนั้นนะคือส่วนน้อยมาก แล้วอันนี้ก็คือคนที่รักเราเยอะขนาดนี้เลย นี่ไม่รวมกับคนที่อยู่ในโลกออนไลน์ที่ไม่ได้มาหาเราที่ Impact อีกอะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเวลาเจออะไรไม่ดีอ่ะให้จำไว้ว่ามันแค่นิดเดียวแล้วดูคนรักเราสิเยอะขนาดนี้อ่ะแล้วเราเก่งขนาดนี้อ่ะคำเมื่อกี้ที่บอกว่าอย่าลืมนะว่าเราเก่งขนาดเนี้ย1 ปีครึ่งที่แล้วอ่ะออมพูดกับพี่ว่าออมแทบไม่เคยชมตัวเองเลยคุณ ฮะ จำได้ไหม จริงปะ คุณไม่ค่อยชมตัวเองแบบเสียงดังๆอ่ะ ก็จริงนะเฮ้ยจะแต่ว่าเนี่ยรูปความคิดเมื่อกี้มันเพิ่งมาตอนเมื่อคืนที่หนูหารูปนี้เองนะ ว่าแบบทำไมหนูถึงเลือกรูปนี้แล้วหนูก็แบบเหมือนเตรียมคำตอบมาว่าแบบเฮ้ยที่เลือกรูปเนี้ยเพราะรู้สึกว่าอย่าลืมนะว่าเราเก่งขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยดีเหมือนกันนะเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันเพิ่งรู้ตัวเหมือนกันดีใจด้วยครับ เย้ แต่การเดินทางของคุณยังไม่จบเท่านี้เพราะว่าในปีนี้แน่นอนเหตุผลที่หลิงกับออมมาหาพี่ในวันนี้ครับนั่นคือการเดินทางของซีรีส์เรื่องที่3ใช่ ชื่อว่า วาดฝันวันวิวาห์ In Love Forever คุณเติบโตมากขึ้นแค่ไหนกับการเดินทางเรื่องที่3แล้วอะ เราได้ทำงานกับป้าแจ๋วซึ่งป้าแจ๋วเป็นคนที่มีวิชาเยอะมาก เออ ก็รู้สึกว่า ได้ขโมยวิชาป้าแจ๋วมาใช้บ้างก็เติบโต มาอีกจิตนึง ใช่ เป็นบทที่หลิงว่าหลิงเองก็ไม่เคยรับมาเหมือนกัน แล้วก็ตัวละครก็ให้มุมมองหลิงที่ต่างจากหลิงเหมือนกันค่ะตัวละครทำให้หลิงได้มองอีกโลกหนึ่งโลกแบบจริงขึ้นไม่ได้สวยงามขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยออมล่ะออมรู้สึกว่าละครเรื่องนี้มันมีความเป็นมนุษย์เยอะที่สุดในบรรดา3 เรื่องที่หนูเล่นกับพี่หลิงมาหมายถึงแบบมนุษย์เยอะในที่นี้แปลว่าอะไรมันจะมีความแบบรักโลภโกรธหลงเยอะอะไรอย่างเงี้ยเหมือนแบบท็อกซิกอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมเหมือนแบบในความเป็นจริงแบบเราไม่ใช่ว่าอยากเลิกกับคนนี้แล้วเลิกได้เลยอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบท็อกซิกลังกันไว้ด้วยสิ่งนู้นสิ่งนี้อะไรอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าบางทีความรักมันอาจจะไม่พออะไรอย่างเงี้ยมันมีแบบปัจจัยหลายๆอย่างอยู่ดีมันมีคำถามหนึ่งแบบเข้ามาในหัวการที่คุณ2 คนเล่นด้วยกันใช่ไหมครับจากเรื่องแรกเรื่องที่2เรื่องที่3วันนี้เวลาในฐานะผู้ดูและเห็นสุภาพสตรี2 คนนี้อยู่ในจอแล้วกำลังเล่นด้วยกันเนี่ยมันเป็นมวลความรู้สึกแบบไหนในฐานะผู้ชมคือออมอาจจะเป็นคนเล่นโซเชียลเยอะแล้วออมก็จะเห็นแบบเวลาดูตัวเองกับพี่หลิงจะรู้สึกว่าทำไมเขาดูแบบรักเราจังเลยจริงๆนะแล้วคือหมายถึงตัวจริงเขาก็รักแต่หมายถึงแบบออมเข้าใจแล้วว่าทำไมแฟนคลับถึงแบบชอบดูพวกเราอยู่ด้วยกันนะแบบเขาเป็นคนเทคแคร์มากเลยพี่โจแบบบางทีเราไม่เห็นอะแล้วเราเพิ่งมาเห็นอีกทีในคลิปว่าแบบเอ้ยเราล้มแล้วเขากอดไว้หรือว่าแบบเรากำลังจะหล่นแล้วเขาอันนี้ไว้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีอะไรอย่างเงี้ยแบบ
เขาก็ไม่เคยมาพูดให้ออมฟังนะ สิ่งที่เราสัมภาษณ์จากการคุยครั้งแรกคือหลิงคนละเอียดละเอียด ใช่ หรอ สนุกไหม ฮะหลิงรู้สึกว่าเรื่องเนี้ยเรื่องที่3อ่ะเพราะว่ามันเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการแต่งงานแล้วคือชีวิตหลังแต่งงานอ่ะหลิงว่ามันเป็นไทมิ่งที่เหมาะมากที่เราจะเล่นเรื่องนี้ ถ้าเรื่องนี้อ่ะเป็นเรื่องแรกของเราอ่ะเราอาจจะยังไม่ได้มีความรู้สึกนี้ ครับ มันยังอาจจะยังไม่ได้สมจริงแล้วเท่าตอนเนี้ยแต่พอระยะ2 ปีที่เราได้ทำงานด้วยกันเราได้แบบ ใช้ชีวิต ใช้ชีวิตอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่เรื่องที่3พอดี ใช่ กับเราเองอ่ะก็น่าจะมีแอบเอาความใกล้ชิดความสนิทของเรามาเล่นด้วย มันก็เลยทำให้เรื่องนี้มันตบเข้าได้แบบ perfect perfect ใช่ นี่คือการโฆษณาอันหนักหน่วงดูที่เหมือนไม่โฆษณาแต่ทำให้ผมอยากดูมากๆเลย โอ้ยอุตส่าห์แอบแล้วนะ ออนแอร์วันไหนนะ วันที่19มิถุนายน ครับ ซึ่งตอนที่ EP นี้ออนไปฮะซีรีส์นี้ก็ออนไปเรียบร้อยแล้วแหละคนก็จะเริ่มเห็นประมาณแล้วว่าวาดฝันมันวิวาเป็นยังไง แต่ว่าเราอยากดูตั้งแต่ตอนที่มีรูปแรกมันออกมาแล้วล่ะเห็นด้วยเหมือนกันว่ามันถูกวางในตำแหน่งที่เหมาะสมของการที่คุณใช้ชีวิตมาประมาณนึงละรู้จักกันประมาณนึงละจนกลายเป็นซีรีส์เรื่องนี้ ผมรอดูเลยนะ อย่างเงี้ยแล้วยิ่งได้เล่นกับพี่กิ๊กด้วยอ่ะเขาเป็นคนที่เล่นสุดที่สุดตั้งแต่ออมเกิดมาแล้วเจอนักแสดงเลยอ่ะ เข้าใจ สนุกมากอะ อืม ปวดคอเลยอ่ะ เล่นกับพี่กิ๊กอ่ะ หน้าเนื้อตามาหมดเลยใช่ไหม จริง กล้ามเนื้อตา แต่ ทำงาน สนุก มาก ที่สุดแล้วก็แบบกล้ามเนื้อตา ใช่ไหม ก้าวเนื้อตาถูกใช่ กล้ามเนื้อคอ ถูก ด้วยนะคะ คือมันมีอยู่ ถูก ฉากหนึ่งที่ทำให้ปวดคอก็ไปดูกันเองละกันนะว่าฉากไหนแต่แบบสนุกจริง ท่านผู้ชมไปรอดูกล้ามเนื้อตา ๆ กล้ามเนื้อตากล้ามเนื้อ ของ คอ ทุกคน แต่รูปต่อไป ลองดูนะคะ ที่อยากชวนคุยมากแล้วแอบคิดเองว่าเป็นรูปที่เหมาะสมกับช่วงเนี้ยของหลิงออมมากๆครับก็คือว่ารูปที่สะท้อนถึงเซฟโซนใครหรืออะไรคือเซฟโซนของหลิงกวางฮะ 1 2 3พิวรูปนี้เป็นรูปที่หลิงไปรับปริญญาน้องออมค่ะ อืม ซึ่งจำได้ว่าวันนั้นน่ะไปเลทเพราะว่ารถติดมากจากรถตู้หลิงต้องกระโดดไปมอไซค์อ่ะต้องมอไซค์เท่านั้นเลยอ่ะไทยแลนด์เวลารับปริญญา เข้าใจได้มันเป็นบิ๊กอีเวนต์ด้วยอ่ะของการรับปริญญา มันเป็น big event ใช่ ซึ่งแบบหลิงก็เพิ่งเคยสัมผัสเหมือนกัน แล้วหลิงรู้สึกว่า เราเองเรามีความรู้สึกว่าเราอยากอยู่จุดนั้นที่แบบ congrats เขาอ่ะอยากเห็นโมเมนต์ที่เขาแบบว่าเป็นอีกสเต็ปหนึ่ง สำเร็จ สำเร็จใน อีกขั้นหนึ่งของชีวิตใช่ไหม ใช่อีกขั้นหนึ่งการสำเร็จของน้องออมอีกขั้นหนึ่งในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเห็นรูปนี้แล้วแคปชั่นไอ้ที่บอกว่านี่คือเซฟโซนก่อนก็น่าจะเป็นรูปนี้อะค่ะ ระหว่างที่อยู่บนมอเตอร์ไซค์ ใช่ คิดอะไรอยู่ ไม่ทันแล้วตายใจก็ตุบใจก็เต้นอะไรอย่างเงี้ย แล้ววันนั้นนะออมสาบานเลย ออมไม่รู้ ออมไม่รู้ อีกแล้วท่านหลิงไม่บอกออม คือหลิงอะรู้ว่าออมอะอยากให้หลิงไปมาก แต่หลิงก็อยากเซอร์ไพรส์เหมือนกันก็บอกว่าทำงาน ไม่คิดสักนิดเหรอว่าไงเขาก็จะมามีแวบไหม มี เพราะ ปะ ว่าอะไรรู้ไหมออมอ่ะคือออมเป็นคนไม่กล้าถามคนเวลาแบบให้มางานตัวเองให้มาธุระ เธอ ตัวเอง ถาม อะ นะนี่ขนาดเธอไม่กล้าถามแต่เขาก็ยังถาม พอเป็นธุระตัวเองอ่ะออมจะแบบ เออ โทษนะ เกรงใจใช่ไหม โทษนะแบบไปไหมอะไรอย่างเงี้ยจะแบบไม่พูดไม่เต็มปากแล้วแบบ แบบ สม ห มุ ลิ ติ ง วันที่ มา 17 ไหมอะไรอย่างเงี้ย ลิงวันที่17ลิงมาไหม นี่คือเหตุการณ์จริงประมาณนี้เลยนะ เหตุการณ์จริง รับปริญญ มาไหม เฮ้ยแต่ถ้าไม่ว่างไม่เป็นไรนะรู้ไหมเขาตอบหนูว่าไง อ๋อพี่ วันที่ ทำงาน 17เหรอไม่รู้อ่ะเหมือนจะทำงานนะออมก็แบบ ไม่เป็นไร ไม่และหลิงบอกคือเขาอ่ะเขาถาม2 รอบถาม2 รอบเลยว่ารอบแรกคือไม่แน่ใจเลย รอบที่2คือพี่ติดงาน โอ้ จะถาม2 รอบเหรอ เธอถาม2 รอบใช่ฉันจำ ใจ ได้ ร้ายเหมือนกันนะเขา ใจร้าย เขา หลุ บอ ด ก เลย ไม่ ไม่ ต่าง แล้ว สองรอบนะ ลึกๆอ่ะคือรู้สึกว่า มันก็เลยทำให้เขาตายใจมั้งที่แบบว่า ใช่ หลิงพี่ก็คงไม่มาแล้วแหละอะไรอย่างเงี้ย แต่อย่างที่บอกว่าเป็นคนไม่ซีเรียสเรื่องวันสำคัญ วันเกิดวันอะไรหนูลืมหมดอ่ะวันเกิดตัวเองวันเกิดเพื่อนวันเกิดใครหนูลืมหมด แต่อีกคนหนึ่งอะซีเรียสมากบนมอเตอร์ไซค์อะตรงนั้น ใช่ ซีเรียสมาก นี่ไม่ซีเรียสนะแต่ว่าถาม2 ครั้งแล้ว ไม่ซีเรียสมันไม่ซีเรียสจริง อ ๆ อม อะ เขาตื่นละ ตอนแรกแอบอยากให้โท
อไปเห็นไหมเขาอยากให้ไป ไม่แล้วคือหลิงรู้ตั้งแต่เขาถามรอบที่สองแล้วว่าเขาก็คง ร อ อย าก บแรก ให้ ก็ เรา ควร ไป รู้แล้วเอาจริงๆรอบแรกอะ นั่นแหละ ก็เลยแบบตายใจ แต่ก็ไม่ได้โกรธไม่ได้งอนไม่ได้แบบน้อยใจนะ ก็แค่แบบถามแล้วก็ไม่เป็นไร ใช่ อะไรอย่างเงี้ย เปล่า จริงจริง ใช่ แต่ทำไมรูปเนี้ยโจทย์คือมันคือเซฟโซนณวันเนี้ยทำไมเขา ฮะ คือเซฟโซนเบอร์ต้นๆของคุณ มันก็ยังคงเป็นหลิงรู้สึกว่าการทำงานกับไม่ว่าจะเป็นคือพาร์ทเนอร์ที่แบบทำงานด้วยกันอะหลิงรู้สึกว่าเราต้องใส่ใจคนที่แบบทำงานด้วยเราก็ต้องแบบสมมติวันนี้นางไม่สบายหรือว่า คือมันเป็นสิ่งที่เราควรที่จะแบบใส่ใจอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งเขาอยู่กับเรามานานมาก พอจริงๆอ่ะหลิงต้องบอกว่าหลิงไม่ได้เป็นคนที่เข้าเข้ามาได้ง่ายอ่ะมันต้องใช้เวลาหลิงเป็นคนที่ถ้าเป็นน้องออมอ่ะหลิงว่าถ้ารีแคปกลับไปอ่ะน้องออมจะน่าจะบอกว่าหลิงไม่ได้เป็นคนเฟรนลี่ขนาดนั้น ๆไม่ เพราะ เป็น หลิง ที่ เพราะหลิงไม่ได้เป็นคนที่จะเข้าไปคุยกับคนได้ง่าย ๆเลยอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็เลยรู้สึกว่าระยะเวลาที่เราอยู่ด้วยกันมันก็เลยกลายเป็นค่อยๆเป็นเซฟโซนกันไปแต่ใครที่สมมติผ่านกำแพงเข้ามาได้แล้วอ่ะ ใช่ เป็นคนที่แบบว่าถ้าเป็นคนที่จริงต้องยอมรับว่าหลิงเป็นคนที่จริงใจกับคนรอบข้าง จริง อะไรที่แบบหลิงสามารถให้ได้หลิงให้ได้เลย แบบจริงใจ100%อะไรอย่างเงี้ยแต่ในขณะที่ไอ้ตำแหน่งนั้นอ่ะ มันก็ไม่ได้มาได้ง่ายๆ เรามาดูรูปเซฟโซนของ ของ ออมครับ ซึ่งน่ารักเหมือนกันไม่แพ้กัน ซึ่งก็คือ ดีจ้าเคยเห็นรูปนี้ยัง คุณไม่เคยอ่ะ ใส่เสื้อเหมือนกัน อันนี้คือรูปใหม่หรือรูปเก่า รูปเก่าตั้งแต่สมัยหัวทอง งั้นก็ตั้งแต่ใจ น่าจะปี เพียง ครึ่ง เธอปะเพียงเธอ เนี่ยน่าจะเพิ่งถ่ายละครเสร็จเนี่ย อ่า ดูจากเพราะว่าแบบ มีเมคอัพแต่ว่าผมมอมเปียกอะเหมือนผ่านการฉีดสเปรย์มาอะไรอย่างเงี้ย ทำไมเขาถึงเป็นเซฟโซนของหนู โอ้ยน่ารักจังเลยอะ แล้ว คือรู้สึกว่าหมาเนี่ยเขาเป็นสัตว์ที่รักเรามากเลยอะไรอย่างเงี้ย คือแบบมีคนเคยบอกว่า หมาอาจจะเป็นแค่ส่วนหนึ่งในชีวิตของเรานะ แต่เราอะเป็นทั้งชีวิตของเขา ถูกใช่ strong เข้าไว้นะคะ แล้วก็นั่นแหละค่ะ ก็คือที่บอกเป็นเซฟโซนคือเขาเก็บความลับเก่งมาก แล้วก็เป็นคนที่ทำอะไรก็ไม่โกรธก็เลยแล้วที่สำคัญเขาอยู่ที่บ้านด้วย เขาไม่ค่อยออกนอกบ้าน ก็เลยมองว่าเขาเหมือนบ้าน ว้าว นึกออกไหม ก็เขาก็เลยกลายเป็นเซฟโซนของเรา เพราะเซฟโซนของเราจริงๆแล้วคือบ้าน รู้เลยว่าถ้าสมมติอยากรู้ความลับของออมไม่ต้องไปถาม ใช่ พูดออกมา กูรู้ว่ามึงพูดได้ พูดออกมา อย่างงี้ เคยได้ยินไหมคะ เคยได้ยิ ได้ น เสียงในติ๊กต็อก เคยได้ยิน นั่นแหละอะถ้าวันนี้พูดได้อ่ะ ก็น่าจะรู้ความลับออมเยอะอยู่นะคะ เมื่อกี้หนูมีพูดประมาณหนึ่งแล้วแหละออมพูดประมาณหนึงแล้วว่าในการทำงานจริงอ่ะมันไม่มีแต่เรื่องดีๆหรอกบางทีมันก็มีเรื่องที่เหนื่อยเรื่องที่เราไม่ไหวเหมือนกันอะไรเงี้ย ใช่ เวลาเราไม่ไหวจริงๆครับในตอนเนี้ยนะเราเจอเรื่องยากๆเราเจอเรื่องที่แบบไม่ได้อยากเจอทุกวันอะไรเงี้ยทั้งสองคนคุยกับตัวเองยังไงอะเราอนุญาตให้เราเปราะบางให้ใครเห็นบ้างหรือเปล่าใครที่เห็นมุมเปราะบางของทั้งคู่บ้าง ไม่ค่อย อ๋อไม่ค่อย แต่คือก็ไม่ได้แบบ คือเป็นคนกำจัดได้เร็วมากกว่าคือไม่ได้แบบเก็บเอามาร้องไห้คนเดียวอะไรเงี้ยไม่ค่อยมี คือจะแบบมีก็มีแล้วก็ตึงแล้วก็หายเอง อย่างเงี้ย ขี้ลืม โชคดีว่าเป็นคนขี้ลืม หลิงอ่ะมีไหม หลิงหลิง คือต้องบอกว่าที่ผ่านมา1 ปีกับ6 เดือนอะหลิงแทบจะไม่มีเวลาให้ตัวเองเลย หลิงเพิ่งจะมีเวลาเมื่อ บ้านหลังใหม่เสร็จ ซึ่งมันก็เป็นโกที่เคยคุยไว้ที่บอกว่าอยากกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ย งั้นเราเคยคุยกันว่าคุณอยากกลับบ้าน กลับบ้านที่ต่างจังหวัด แล้วหลิงก็นั่งเหมือนคุยกับนั่งคิดอะคือมันเป็นวันหยุดที่หลิงขอเอาไว้ เป็นประมาณแบบ a few days แล้วมันก็รู้สึกว่า อยู่ในห้องคนเดียว อันนั้นคือแบบไม่มีใครแล้วอยู่ในห้องคนเดียว แล้วหลิงก็เหมือนรีแคปแล้วก็คิดว่าปีที่ผ่านมาเกิดอะไรบ้างเกิดอะไรขึ้นบ้าง
เอ่มที่เคยสัมภาษณ์ไว้เหมือนลิงเคยแบบบอกว่าตัวเองมี best version ของตัวเองอะไรอย่างเงี้ยลิงรู้สึกว่ามันเป็นหนังสือที่แบบเหมือนอ่านจบแล้วอืมกำลังจะเขียนเล่มใหม่ขึ้นมาอืมนี่ก็เป็นอีกเวอร์ชันหนึ่งที่หลิงแบบกำลังพัฒนากำลังหาอะไรที่ใหม่คือตอนนั้นคือมันจบไปแล้วหนังสือเล่มนั้นน่ะแล้วหลิงก็กำลังหาแล้วก็เขียนเล่มใหม่อยู่หลิงรู้สึกว่าปีที่ผ่านมามันมีทั้งเรื่องที่แบบมีความสุขมันมีทั้งเรื่องที่แบบเสียใจมีทั้งเรื่องที่เอ่อ ตัวเองรู้สึกว่ายังทำได้ดีกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยถ้าโมเมนต์นั้นน่าจะเป็นณตอนที่อยู่บ้านใหม่แล้วมีเวลาสงบของคุยกับตัวเอตัวเองงใช่แต่ก็ไม่ได้แบบมีให้ใครเห็นอืมใช่แต่คุณผ่านมันไปได้ใช่ไหมผ่านก็ยัง explore อยู่ เข้าใจครับ ก็ยัง explore อยู่ใช่ อะไรทำให้เรามีความสุขแบบเหมือนกับบีทอันเนี้ยมันคือแบบบีทที่แบบว่าทำให้เราอะยิ้มอีกครั้งอะของทั้งคู่อะน่าจะครอบครัวแล้วก็ของกิน หมาอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ต้องอะไรเลยแค่เห็นแค่แค่ได้สัมผัสก็ยิ้มได้แล้วอืมเออคิดเขาวที่แล้วที่เราคุยกันเลยเพลงหนึ่งที่คุณมักจะคิดถึงเวลาคิดถึงครอบครัวคือ Yesterday Once More ใช่ยังฟังอยู่ไหมยังฟังอยู่ค่ะ คิดเล่นๆถ้าสมมติต้องเขียนกระดาษใบหนึ่งแล้วก็อยากส่งให้หลิงหลิงคองให้กำลังใจข้อความนั้นจะเขียนว่าไงอะออม always be here อืมคือออมจะบอกกับทุกคนเสมอที่ออมสนิทด้วยว่าเฮ้ยแบบมีอะไรทักมานะคือแบบเราคอกันได้เสมอเลยเราคอกันได้เป็นชั่วโมงเลยคือออมเป็นคนชอบคุยเสร็จปุ๊บไม่ต้องห่วงว่าความเราจะหลุดนะอันนี้พูดจริงนะหมายถึงแบบครับเราตั้งใจฟังเราอาจจะไม่ใช่คนที่สามารถช่วยแก้ปัญหาได้แต่ว่าเรารู้ตัวว่าเราเป็นผู้ฟังที่ดีนะอืมอืม อืมหรืออยากได้แนวคิดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบเรา อืมเราจะช่วยคิดให้นะตอนนั้นเลย อืมเราจะเป็นแบบเหมือนโหมด stand by mode อะรู้สึกมีอะไรอยากคุยกับหลิงหลิงควองเยอะมากๆเลยอะเฮ้ยจริงว่าจริงเหมือนเขามีอะไรไดอารี่ในใจเยอะเหมือนกันอ๋อหนูเป็นคนชอบหนูเป็นคนเพื่อนน้อยพี่หมายถึงแบบคนที่รู้เรื่องชีวิตของออมน้อยมากและหลิงเป็นหนึ่งในนั้นหลิงรู้เยอะมากมันเจออะไรเป็นมาด้วยกันเยอะแหละ จริงเจออะไรคือแบบเยอะ2 ปีที่อยู่ด้วยกันมันเจออะไร เยอะเยอะมากนะหมายถึงแบบเราคุยลึกบ้างไม่ลึกบ้างแต่ว่ารู้สึกรู้สึกเธอรู้เยอะมากแล้วในชีวิตฉันก็มีอยู่แค่เนี้ยปัญหามีอยู่ไม่กี่อย่าง มาเรามารูปต่อไปกัน มา หลิงโอเคไหม รูปต่อไปโอเคคือรูปที่ผมเชื่อว่า เปิดเมื่อกี้ฉันแอบเปิดแล้วหลาจะแบบ ยคนรอคอยฮะ เพราะว่ามันคือรูปเดี่ยวของอีกฝ่าย อ๋อที่คุณถ่ายไว้ และคุณโอเค ชอบรูปเนี้ยมากที่สุด หนึ่งสองสามทะดา เห็นรูปนี้ อันนี้ไม่เป็นรูปที่ไม่เคยเปิดเผยมาก่อน มันเป็นรูปที่วันเกิดปีที่แล้วของน้องออมหนิงเตรียมของขวัญวันเกิด ซึ่งเป็นนกตัวหนึ่งให้น้องออม รูปนี้ก็คือเป็นรอยยิ้มที่สดใสของน้องออม แล้วก็กล่องนี้เขาเรียกว่าตู้อบของอาบูเขาชื่ออาบู อืม แล้วหลิงก็รู้สึกว่ามันเป็นความสุขที่เขาแบบออกมาจากใจอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเป็นรอยยิ้มนี้เป็นรอยยิ้มที่แบบจริงใจมากๆน่ารักมากกำลังจะถามว่าหนูน่าจะมีรูปของออมหลายรูปแหละทำไมถึงชอบรูปนี้ที่สุดอะเป็นเพราะอะไร ๆเพราะอะไรหรอหลิงรู้สึกว่ามันเป็นรอยยิ้มที่น่ารักอ่ะแล้วมันเป็นรูปที่ออมเองก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันใช่เออ ถ่ายตอนไหนฉันยังไม่รู้เลยอ่ะ นางน่าจะกำลังโฟกัสกับนกอยู่ก็เลยลืมเป็นไป มัน ได้เป็นไปได้ มันเป็นของขวัญที่หลิงอะตั้งใจที่จะเลือกให้กับน้องออมซึ่งเขาอะเป็นสิ่งมีชีวิตที่หลิงรู้สึกว่าหลิงคิดนานพอสมควรอะเพราะว่ามันคือสิ่งมีชีวิตที่ต้องเข้าใจครับ รับผิดชอบแล้วหลิงก็รู้สึกว่าถ้าให้สิ่งนี้อะน้องออมน่าจะหลิงรู้ว่าน้องออมทำงานเยอะมากแล้วถ้ามีสิ่งนี้มันน่าจะทำให้ชีวิตของน้องออมอะมีความสุขแล้วก็สดใสขึ้นอะไรเงี้ย ก็เลยกลายเป็นรูปนี้ที่แบบมีความหมาย แล้วก็รอยยิ้มที่
ที่ทำงานเหนื่อยเลยนะวันนั้นน่าจะแบบ โอ้ไม่ ทำงาน มีหรอกถ้าทำงานแล้วเลิกงานแล้วนะอย่างเงี้ยไม่มีทาง จริงเหรอ ปกติเวลาน้องออมทำงานก็จะงอแงอยากกลับบ้าน อ่า เพราะมันจะเป็นหน้าที่แบบงอแงนิดนึง เมื่อ อ่ะ กี้เป็นประโยคบอกเล่าปะ เออไม่ ทีมงานขำหมดเลย แต่ว่าอันนี้คือแบบสดใสอ่ะน่ารักสดใสอ่ะแบบว่าเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ย พี่เชื่อปะไม่เคยรู้สึกเฟรชในหัวใจแบบนั้นมาแบบ จริง อันนี้ มัน พู เป็ ด น จริง ปีอ่ะมันเป็นปีอ่ะพี่ตั้งแต่วันแรกที่ทำงานจนถึงอันนี้ประมาณพฤษภาปีที่แล้วเลยวันนั้นเป็นวันที่รู้สึกแบบแต่งหน้าเสร็จปุ๊บก็วิ่งเข้ามาหาอาบูแล้วก็ฮัลโหลบีบีดูมามีอย่างเงี้ยนึกออก เป็นวัน ปะ แรกที่ทั้งคู่เจอกันด้วย แก๊กอย่างเงี้ยแล้วก็คือเลิกก็แบบตื่นเต้นที่จะเอาเขากลับบ้านไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืม อยากไปอวดป๊าอย่างอะไรอย่างเงี้ย อืม แล้วตอนนั้นก็คือไม่อยากเชื่อเลยว่าหลิงเขาจะจำคำพูดเราได้ เพราะว่าเราพูดแค่ประมาณ2 รอบอะว่าออมอยากเลี้ยงนกจริงๆหลิงช่วยเลือกสีหน่อยอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนั้น วิธีนะคะ คือผมก็ฟังคุณตลอดนะจริงๆนะแต่เป็น2 รอบตลอดนะ เขาฟังตลอด ใช้เวลาใช้ไทม์แน่ใจมั่นใจอะไร คือออมกลัวมากออมกลัวว่าออมพูดอะไรว่าออมอยากได้อะไรแล้วนางจะซื้อให้อ่ะ เออ คือหมายถึงแบบออมพูดแค่2 รอบจริงๆอ่ะเรื่องนกอ่ะก็อึ้งจริง ๆแบบ ไม่เคยมีใครเซอร์ไพรส์ออมได้ขนาดนี้เลยอ่ะ อืม อย่างนั้นไปดูรูปของออมบ้าง อ่ะ ปึ้ง อะไรอะออมเล่าให้ฟัง โฟ หน่อย กัส ไปแอบถ่ายตอนไหน อันนี้น่าจะเป็นฟาราดา ใช่ ถ้าดูจากโลเคชั่น ฟารา และ ดา ชุด โปรเฟชชั่นอลมาก โอเคครับ ทำไมอะ ฉันว่า professional มาก แล้วก็ไม่เห็นหน้านะมันเป็นไอบังหรือว่ากล้องบังเหรอ คือออมแค่รู้สึกว่าตั้งแต่ที่เราทำงาน มัน ด้วย คือ กัน โฟกัสพี่ อ๋อ มันเป็นรูปที่หลิงแบบยืนโฟกัสน่าจะกำลังเข้าห้องน้ำ อ่าๆ แล้วหลิงก็ไปยืนดูว่า ภาพออกมามันเป็นยังไง ใช่ โดยที่ไม่รู้ว่า คือถ้าเดินไปมอนิเตอร์มันจะไกลกว่านี้อีกนิดนึง อ่า แต่ถ้าดูตรงเนี้ยมันดูได้เลยไงพี่ อ่า ออมก็เห็นเขาว่าชอบตั้งใจดูแบบนี้มากเลยอะซีนเนี้ยอันนี้น่าจะเป็นซีนรถชน แล้วคือออมรู้สึกว่าตั้งแต่วันไหนอะต่อให้รีบกลับบ้านแค่ไหนอะหลิงเขาจะแบบมาเช็คเทปตลอด ว้าว ใช่ ใช่ ออมรู้สึกเขาเป็นคนตั้งใจทำงานมากคือเห็นรูปนี้แล้วแบบอ๋อออมถ่ายไว้ เออ เพราะว่าออมรู้สึกเขาตั้งใจทำงาน มันคือซีนสุดท้ายแหละ มันคือซีน ใช่ สุดท้ายที่อยู่หน้าโรงพยาบาล ถ้าเป็นหนูซีนสุดท้ายเนี่ย จะรีบละ ไม่ดูแล้วมอนิเตอร์ เดี๋ จะ ยว กลับบ้า อน ยากกลับบ้านอยากกลับบ้าน แต่เนี่ยเขายังนั่งดูมอนิเตอร์หนูก็เลย อ๋อ อยากดูมอนิเตอร์ก็ จำได้ ถ่ายนั่งห ละ น่อยเลย อืม เป็นคนตั้งใจ จำได้ ทำ ละ งานมาก แล้วตอนนั้นพี่หลิงก็ยังแบบตัวฟีบอยู่เลยอ่ะน่ารักดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแอบถ่ายมา รูปต่อไปเป็นรูปที่อยากจะชวนคุยเช่นกัน ฮ่าฮ่า อ่ะ ไม่มีครับ ไม่มี อ๋อ เพราะว่าโจทย์ ไม่ ของ มี พี่โจก็คือว่า แล้วหนูตะโกนทำไม ถ้าสมมติว่าสมมุตินะ สมม รูป ติ หลิงออมอ่ะมันหายไปทุกรูปครับ อือฮึ แต่มีรูปเดียวที่คุณจะกู้คืนมาได้ อืม แต่ละคนน่ะอยากกู้คืนรูปไหน อือฮึ หลิงอยากกู้คืนรูป คำตอบมันอยู่ที่เคยปรากฏมาแล้ว มันคือรูปที่เราทั้ง2 คนยืนอยู่บน Impact กับแฟนๆ12,000 คนค่ะ ก็คือรูปที่2ที่ส่งอันนั้น ใช่ ก็คือรูปนั้นไม่ว่าถ้ามันสามารถกู้คืนได้แค่รูปเดียว หลิงอยากกู้คืนรูปนั้น เพราะว่าหลิงรู้สึกว่ามันเป็นรูปที่มีค่ามากสำหรับหลิงเอิ่มต้องบอกว่าโอกาสอย่างเงี้ยคือไม่มีใครที่แบบสามารถอยู่ดีๆก็ทำได้ ซึ่งหลิงมันไม่ได้เกิดที่ไทยด้วยซ้ำอะ ครับ แต่มีโอกาสมายืนอยู่ที่ Impact ได้มาร้องได้มาเต้นได้มาสร้างความสุขให้คนดู ใช่ ที่แบบมามันเป็นที่นัดหมายของหลายสัญชาติเหรอเขาเรียกว่าแฟนๆ international ก็มาอะไรอย่างเงี้ยหลิงรู้สึกว่ามันเป็นภาพที่เกิดขึ้น 0.001%น่ะถ้าสำหรับหลิงนะเป็นภาพที่หลิงไม่เคยคิด ไม่เคยฝันจะทำแบบได้ขึ้นมาเลย มันก็เลยเป็นภาพที่แบบว่าหลิงเคยบอกบนเวทีว่าแบบอยากหยุดเวลานี้ไว้อะนั่นหมายความว่าหลิงอยากหยุดมันจริง ๆ เพราะว่ามันเป็นภาพที่แบบหลิงว่าชีวิตนี้มันเกิดขึ้นได้ครั้งหนึ่งโดยที่เราไม่ได้เป็นนักร้องด้วยนะ ครับ มันยากมากเราไม่ได้เป็นนักร้องนะ
ก็เลยเลือกรูปนี้ค่ะเวลาที่เหนื่อยมากๆอ่ะอย่าลืมเอารูปพวกนี้มาดูนะหลิงรู้ไหมว่าเวลาเหนื่อยมากๆหลิงทำอะไรทำอะไรครับอ่านจดหมายปะหลิงอ่านจดหมายของแฟนๆทุกครั้งเลยไม่ว่าแฟนๆจะเขียนอะไรอ่ะมันเป็นกำลังมันมีแรงที่จะออกมาทำงานอีกอ่ะอาจจะเป็นคำอวยพรอาจจะเป็นคำที่ซัพพอร์ตบอกว่าหลิงแบบเป็นรอยยิ้มให้เขาหรือว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวของเขาที่เล่าผ่านเราว่าสมมติเขาเป็นโรคซึมเศร้าคือส่วนมากที่เขียนมาก็จะเป็นโรคซึมเศร้าหรือว่า ใช่หรือว่าแบบเป็นคนที่ไม่มั่นใจตัวเองเลยไปเรียนที่ต่างประเทศที่มีประสบการณ์คล้ายๆหลิงอ่ะหลิงรู้สึกว่าหลิงอยากยืนอยู่ตรงเนี้ยเป็นกำลังใจให้เขาว่าถ้าหลิงทำได้อ่ะทุกคนก็ทำได้แล้วหลิงก็อยากเป็นกำลังใจอยากเป็นอินสปายบางอย่างอะให้แฟนๆแล้วก็รู้สึก มันมันเหมือนเป็นคุณค่าของตัวเองเพิ่มขึ้นมาอีกข้อหนึ่งอ่ะดีจังเลยอ่ะมันมีคลังความสุขจากลายมือหรือจากอีเมลหใช่รือใแค่ดง่ายๆเลยลายมือของเขาที่ตั้งใจคนจีนเขียนภาษาไทยก็มีนะๆเขาตั้งใจเขียนภาษาไทยเขาตั้งใจเรียนเพื่อที่จะมาพูดคุยกับเราใช่โหเก่งมาก มันใช้คำว่าชีวิตมหัศจรรย์ของหลิงออมได้เลยนะมหัศจรรย์มอืากมอืมอืมอืมๆของออมขอเปิดดูนะอะไรไม่รูปของออมคืออะไรครับ1 2 3ตึ้งครับผมอ่ะเก็บของไว้ออมส่งรูปอะไรมาครับอันนี้เป็นงานบอลอืมแอมอนช่องใช่ คือจริงๆอะเหตุผลที่เลือกรูปนี้เพราะว่าอยากเลือกรูปที่มีกิจกรรมร่วมกับแฟนๆ ถ้าเป็น Impact อันเนี้ยเราได้อยู่ด้วยกันแต่ว่าเราเป็นฝ่ายจัดใช่ปะล่ะแต่ถ้าเนี้ยคือแฟนๆจัดให้เพื่อเรา ก็ย้อนกลับไปที่เดิมแหละค่ะว่าพวกเขาเป็นสิ่งสำคัญที่สุด คือออมมองว่าออมจะมีวันนี้ไม่ได้เลยถ้าไม่มีพวกเขาอะไรอย่างเงี้ยและที่สำคัญที่สุดเลยนะที่ออมมาตกตะกอนช่วงหลังๆเนี้ยยิ่งตอนที่ออมหมดไฟหรือว่าออมรู้สึกออมท้อแล้วอะคือมันก็มีหลายช่วงที่เราคุยกันว่าเราแบบเหนื่อยจังเลยเราตื่นมาทำไมวะอะไรอย่างเงี้ยแบบเราหมายถึงอันนี้ออมนะออมพูดกับหลิงว่าแบบไม่มี motivation อะ ไม่รู้ว่าจะทำไปเพื่ออะไรอ่ะเรานึกถึงสิ่งหนึ่งว่าก็นี่ไงคนรอดูเราอยู่ตั้งเยอะอะไรอย่างเงี้ยโอ้ยพูดเราซึ้งคือหมายถึงรู้สึกว่าคิดดูนะถ้าไม่มีพวกเขานะออมจะไม่รู้จักเตียงเลยออมจะทำบทให้หมดเลยคือออมจะแบบคือออมจริงๆแล้วออมเป็นคนที่แบบติดสบายมากแต่แบบคือออมไม่อยากมาลุยอะไรเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วว่าออมลุยเพื่อพวกเขาเลยอะ ถ้าเรามีผลงานนะ ถ้าเราเก่งนะ ถ้าเราเล่นดีนะ พวกเขาจะได้เสพผลงานเหล่านี้แล้วพวกเขาจะมีความสุข ออมอยากอยู่ตรงนี้เพื่อเป็นแสง เป็นที่พึ่งทางใจ เป็นความสุขให้พวกเขาอะนึกออกไหมออมรู้สึกอย่างนั้นจริงๆอะพวกเขาคือ motivation ของออมอืมนอกจากหมายถึงนอกจากครอบครัวแล้วคนครับที่เรารักอะไรอืมอย่างเงี้ยเอ้ยเราอยากทำงานเพื่อแฟนๆว่ะอย่าอืงเงี้ยมอืมอืมอันนี้คือความรู้สึกแบบจากใจจริงอืมอืมๆอืมเมื่อกี้ที่หนูพูดว่าพูดแล้วซึ้งอ่ะคอมเมนต์ข้างใต้ที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยมีคนร้องไห้เต็มแล้ว โอ้จริงเหรอ ใน YouTube แบบผมรู้เลยเนาะคือมันแบบมันซึ้งจริงๆคือแบบลืมตาตื่นมาเพื่อทำงานเพื่อพวกเขาอะเออมันพวกเขาคือ motivation ออมพูดอย่างนี้เสมออืมซึ่งถ้าไม่ใช่คนที่รับแรงกระเพื่อมแบบนั้นคงจะไม่รู้สึกขนาดนี้หรอก แต่คุณรับมันโอเคในว่าจะอยู่ที่ประเทศไทยอยู่ที่ต่างประเทศใช่ บางทีวันที่มีความหมายสุดอาจจะเป็นวันที่เราเหนื่อยและเจอพวกเขาก็ได้นะใช่ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดๆเลยคือเนี่ยเป็นคนโฮมซิกอืมแล้วเวลาบินไปแฟนมีตอะคือหนูชอบร้องไห้เวลาบินไปต่างประเทศหมายถึงแบบร้องคนเดียวนะแบบไม่ได้คือร้องไห้โดยที่ไม่มีเหตุปัจจัยอะไรเลยก็แค่แบบร้องไห้อยากนอนที่บ้าน ครับคือมันจะซึมแค่วันแรกคือมันบินไปสมมติบินไป3 วันใช่ป่ะวันแรกหนูจะซึมวันที่2เนี่ยจะตื่นเต้นแล้วเริ่มงานแล้วเว้ยอย่างเงี้ยแล้ววันที่3ก็จะดีใจที่ได้กลับบ้านอืมอืมเพราะฉะนั้นแบบออมรู้เลยว่าถ้าไม่มีพวกเขาอะซึมแน่เลยอะเนื้อออกไหมอืมแต่คอมเมนต์ของพวกคุณมันมหาศาลแหละเชื่อไหมว่าเราเฉพาะรายการ Dear Myself เนี่ยเปิดมาประมาณ10 เดือนละชื่อหลิงออมที่เข้ามาในอินบ็อกซ์ไอจีผมอะมีทุกอาทิตย์อะ
ว่าเมื่อไหร่จะได้คุยกับหลิงออมอีกเมื่อไหร่จะคุยกับหลิงออมอีกก็ดีใจมากที่วันนี้ได้คุยกันอีกครับดีใจมากเช่นกันแล้วเราก็เดินทางถึงรูปสุดท้ายเร็วมากรูปสุดท้ายรูปสุดท้ายคือรูปที่ถ้าสมมติว่าสะท้อนถึงสิ่งที่คุณอยากจะเป็นในอีก10 ปีข้างหน้าอันนี้ไม่มีใครถ่ายให้เลยอันนี้เป็นเซลฟี่หรอจริงไหมเนี่ยมันเป็นการใช้ชีวิตที่ไปคานส์ค่ะตอนนั้นไปกับ Dior Beauty ซึ่งเราจริงๆคือการทำงานค่อนข้างที่จะหนักหน่วง เพราะเรามีถ่ายหลายอย่างแล้ววันนั้นมันเลิกดึกมากแต่หลิงก็ยังมีเวลาตื่นเช้าเพื่อที่จะไป morning run เพื่อที่จะไปหลิงรู้สึกตื่นเช้ามาเปิดมาเฮ้ยอากาศดีออกไปวิ่งไปดูเมืองไปดูว่าเมืองนี้มีอะไรบ้างได้สัมผัสบรรยากาศได้เห็นผู้คนภาพที่แบบไม่ค่อยเห็นก็มีเห็นบางคนที่แบบว่าเอา sleeping bag นอนอยู่ตรงริมหาดเลย3 คนหรือว่าบางทีที่บางคนที่แบบว่าเพิ่งปาร์ตี้เสร็จถอดรองเท้าแต่ชุดสวยมากนะ เดินกลับบ้านอะไรอย่างเงี้ยก็มีอะไรหลายอย่างที่ให้เราเจอนี่ดูแล้วมันดูเพลินแล้วหลิงก็รู้สึกว่าถ้าข้างหน้า10 ปีไม่ว่าจะกี่ปีข้างหน้าหลิงก็ยังคงอยากใช้ชีวิตที่เป็นชีวิตที่แบบว่ามีเวลาให้ตัวเอง enjoy life self love stay strong stay healthy ยังมีเวลาที่รักตัวเองดูแลตัวเองใช่มันก็เลยเกิดภาพนี้ขึ้นมาเป็นภาพที่หลิงแบบไปวิ่งแล้วก็ไปหาร้านกาแฟนั่งคนเดียวไปซื้อกาแฟแล้วก็ซื้อครัวซองไปฝากพี่ๆทีมงานวันหลังคุณสอนพวกเราถ่ายเซลฟี่ให้สวยแบบนี้บ้างนะง่ายๆเอาครัวซองมาตั้งพูดจริงปะเนี่ยเอาครัวซองมาตั้งไม่มีขาตั้งกล้องเพราะว่าเวลาออกไปวิ่งก็คือเอาแค่มือถือแล้วก็คีย์การ์ดแค่นั้นเลยง่ายๆเลยแต่เราเห็นแหละเวลาคุณไปต่างประเทศคุณจะเป็นแอบแวะไปวิ่งตลอดใช่แอบถ้ามีเวลาเพราะว่ามันก็เป็นโอกาสที่เราหาได้ยากที่แบบว่าไม่ว่าเราจะทำงานเหนื่อยแค่ไหนถ้าเราตื่นเช้าได้เรายังมีแรงเราก็อยากออกไปดูผู้คนดูดูอากาศดูบ้านเมืองเขาอะไรเงี้ยมันคือการบอกรักตัวเองด้วยนะใช่มันเป็นการบอกรักตัวเองเป็นช่วงที่แบบเราได้ปล่อยทุกอย่างไว้ด้วยแหละที่แบบไม่ต้องคิดอะไรสมองจะโล่งๆแค่นั้นเลยแค่สูบหายใจแล้วก็ enjoy กับวิวข้างทางมันไม่มีใครมามองว่าเฮ้ยทำไมมาวิ่งคนเดียวอะไรอ่ะไม่มีเคยไปวิ่งกับเขาครั้งนึงหอบแหกเลยเขาสงสารออมมากอ่ะตอนนั้นแบบน้องออมพี่ขอโทษอย่างเงี้ยเพสมันไม่เท่ากันรู้สึกขอโทษเขาที่แบบว่าพาเขามาวิ่งแบบไม่เหนื่อยดีแล้วพาเขาไปบ่อยๆครับใช่คือจริงๆออมชอบนะแต่ออมอาจจะชอบเจอคนที่วิ่งเก่งๆเวลาพี่ๆชวนไปวิ่งอย่างเงี้ยไม่เก่งออมเจอแต่คนวิ่งแบบอย่างน้อยก็ออกกำลังกายบ่อยๆอ่ะมันก็เจอคนที่เชี่ยวชาญมาแล้วออมก็คือแบบเธอฉันวิ่งไม่เป็นนะอย่างเงี้ยค่อยๆไปค่อยๆไปใช่ถูกแบบทุกอย่างเริ่มต้นได้เสมอแค่แบบไปทำไปเดินทุกอย่างมีครั้งแรกเสมอครับผมส่วนครั้งที่2คุณจะไปวิ่งไงอ่ะอันนี้คือภาระของคุณละครั้งที่2นี่อาจจะยังเล่นชอบครั้งที่2อะไรไม่ควรครั้งที่2ครั้งที่3นี่ไม่ควรครั้งที่4ล่ะครั้งที่4นี่ไม่ควรโอเคอันนี้คือความเป็นออมที่ซึมซับในตัวซึ่งนั่นก็ความเป็นหลิงด้วยแหละไม่เกี่ยวเนี่ยใช่เรามาดูรูปของน้องออมบ้างว่าอีก10 ปีข้างหน้าคุณอยากเป็นเวอร์ชั่นไหนครับอยากเรียนอีกครั้งหรออยากเรียนอีกครั้งไม่ใช่อาจจะยังครั้งที่2นี่ไม่ควรโอเคคืออย่างนี้คือจริงๆอ่ะหลักๆคือหาลูกครอบครัวเพราะโจทย์มันคือรูปที่สะท้อนชีวิตที่อยากจะเป็นอีก10 ปีข้างหน้าใช่ออมที่สำคัญเลยคืออยากอยู่กับครอบครัวอยากแบบมีชีวิตที่แบบอบอุ่นมีครอบครัวที่อบอุ่นแล้วก็ทำอะไรได้ตามใจอยากพัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆยังอยากทำอาชีพนี้อยู่รู้สึกรักในอาชีพนี้รักคนที่มาซัพพอร์ตเรานั่นแหละค่ะอยากมีครอบครัวแล้วก็
ใช้ชีวิตอย่างราบรื่นและดีและไม่เดือดร้อนใครแต่เห็นรูปนี้แล้วไม่แปลกใจหรอกเพราะทุกครั้งที่คุยกันออมก็จะบอกว่าครอบครัวคือ BFF ใช่ของออมครอบครัวคือ BFF ค่ะซึ่งทุกวันนี้ก็ยังเป็นอยู่ซึ่งวันนี้ก็มาด้วยเสมอใช่นั่งอยู่ นี่ มุม เจ๊ นู้น ก้อยอ่ะนั่งอยู่ไม่ฟังนั้นอ่ะเนี่ย แม่ก้อย เล่น ก็ โทร คือ ศั แบ พ บ ท์ไม่ มา ฟัง แบบไปด้วยตลอดเลยไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็ตามแม่ก็จะตามน้องออมไปด้วยไปดูแลไปอยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยน่ารักมาก หลิงออมไม่เจอกัน1 ปีครึ่งฮะมันจะมีคำถามหนึ่งที่พี่จะถามแขกรับเชิญทุกคนที่มารายการนี้ครับ ค่ะ คือสิ่งที่หลิงกับออมอยากเดีย myself หลังจากที่เราคุยกันมาทั้งหมดตั้งแต่รูปแรกครับมีผู้หญิงคนหนึ่งที่อยู่ในมือถือของคุณที่คุณถ่ายด้วยกันคู่เป็นครั้งแรกเดินทางผ่านเรื่องราวเซฟโซนใดผ่านวันที่รูปที่อยากจะกู้คืนสิ่งที่คุณ2 คนอยากเดีย myself หรืออยากบอกตัวเองที่สุดในวันนี้คืออะไรอ้อมอยากบอกว่าชีวิตต้องดำเนินต่อเพราะฉะนั้นอยากให้แข็งแรงแบบนี้ต่อไปและแข็งแรงมากขึ้นทุกอย่างต้อง move on ทุกอย่างต้องเดินไปข้างหน้าให้โตขึ้นอันนี้คืออยากบอกตัวเองคุณหลิงหลิงควงล่ะคนหลิงหลิงควองหรอหลิงควองอย่าไปกลัวแล้วก็เดินต่อไปไม่ว่าจะเจออะไรอย่าไปกลัวว่าแบบที่ผ่านมาจะดีหรือไม่ดีแค่ไหนอะสุดท้ายข้างหน้ามันมีอะไรใหม่ๆอีกเยอะที่จะรอหลิงหลิงควองอยู่ไม่ว่าจะเจออะไรอะสู้เขาถูกอย่ายอมแพ้ สิ่งสำคัญมันอาจจะเป็นคำถามคลีเช่แหละคำถามคลีเช่ครับคือว่าไอคนหนึ่งที่เป็นต้องเดินทางไปกับเราด้วยแน่ก็คือคนที่ชื่อออมกับชื่อหลิงหลิงครับสิ่งที่เรา2 คนอย่างที่คุยเดีย myself กันหมดในวันนี้ฮะอยากบอกอะไรคนที่นั่งข้างๆบ้างฮะอยากจะบอกพี่หลิงว่าเก่งที่สุดนี่แหละให้เลยอันดับ1คือรู้สึกว่าเป็นคนที่เก่งมากๆและขอให้เจ๊แบบเก่งแบบนี้ต่อไปขอบคุณค่ะมันก็เลยนำไปสู่อีกคำหนึ่งที่ฉันแบบอยากบอกเธอก็คือแบบอยากให้เธอมีความสุขเยอะๆขอให้มีเวลาทำสิ่งที่อยากทำขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะตอนที่แล้วเขาเป็นคนเขียนจดหมายให้คุณและตั้งคำถามว่าได้ทำสิ่งที่อยากทำหรือยังคะจำได้ปะจำได้วันนี้ต้องถามตัวเองแล้วหลิงหลิงควงได้ทำสิ่งที่อยากทำหรือยังคะสิ่งที่หลิงอยากทำมีอีกเยอะเลยอะรอดูแต่มันก็ยังมีบางส่วนแล้วที่หลิงทำไปแล้วครับซึ่งหลิงดีใจแล้วก็ภูมิใจในตัวหลิงมากๆงั้นสุดท้ายอยากบอกอะไรกับคนนี้น้องออมหรอขอตบมือให้น้องออมในที่ผ่านมาอะถ้านับรายการนี้ก็1 ปีอีก6 เดือนน้องออมเก่งมากๆหลิงรู้สึกว่าน้องออมโตขึ้นเยอะมากแล้วก็เก่งขึ้นเยอะเลยพอเจอเรื่องหลายเรื่องหลิงรู้สึกว่าน้องออมเก่งขึ้นเยอะเลยชมตัวเองบ่อยๆแล้วก็ขอให้ไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองอ้วนไปหรือว่าอะไรกินเถอะขอกินเถอะคือหลิงรู้สึกว่าน้องออมแบบเหมือนมาดูแลตัวเองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเห็นน้องเริ่มออกกำลังกายจากที่แบบแค่อดอาหารซึ่งหนิงบอกไปแล้วว่ามันไม่ดีแต่ก็ไม่เคยฟังจนกระทั่งแบบว่าช่วงนี้เริ่มออกกำลังกายอะไรอย่างเงี้ยหลิงก็เลยรู้สึกว่า appreciate กับสิ่งที่น้องทำแล้วก็อยากให้น้องออมสู้ๆก็อยากให้น้องออมได้ทำในสิ่งที่อยากทำแล้วก็ทำตามความฝันเหมือนกันค่ะขอบคุณครับแล้วเราจะไปรอดูชีวิตคุณ2 คนแล้วก็วาดฝันบรรลุบายเช่นเดียวกันขอบคุณหลิงหลิงกับออมมากที่วันนี้แวะมาเยี่ยมเดีย myself ในวันที่ผมรู้แหละว่าคุณทำงานหนักและเหนื่อยมากๆเพราะฉะนั้นเชื่อว่ากำลังใจจากผมคงน้อยเกินไปผู้คุณอยากที่ดูอยู่ฮะอยากพูดอะไรถึงหลิงออมคอมเมนต์มาบอกกันหน่อยแล้วก็ผมเชื่อว่าคุณคอมเมนต์พวกเขาอยู่แล้วก็ดูการเดินทางของทั้ง2 คนอยู่แล้วนะครับส่งกำลังใจให้กับซีรีส์เรื่องที่3 4 5 6 7 8 9ขอบคุณค่ะได้ครับแล้วคุยกันใหม่นะ
เดี๋ยวคุยกันใหม่ ค่ะดีใจที่ได้คุยกับพี่โจมากเป็นรายการที่ไม่รู้สึกเหนื่อยในการมาคือแบบตื่นเต้นที่จะมาตื่นเต้นที่จะหาลูกขอบคุณจริงๆที่เชิญพวกเรามานะ ข คะ อบคุณเช่นเดียวกัน ขอบคุณ ผม ค่ะ รอคุยกับคุณได้นะตั้ง1 ปีครึ่งเช่นเดียวกับผู้ชมแปลแม็กครับวันนี้ขอบคุณที่ติดตามหลิงกับออมจนถึงนาทีนี้ครับอย่าลืมไปให้กำลังใจเขาเยอะผมเชื่อว่าคุณให้แล้วให้อีกครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องแพรวแมกกาซีนนะครับเพื่อดูว่าเดี๋ยวไมเซลจะมีแขกเชิญคนต่อไปคนไหนมาคุยกับผมบ้างวันนี้ผมขอบคุณฟิโลโบล่านะครับที่มอบเก้าอี้ให้เราพูดคุยในวันนี้ขอบคุณไฟจากแลมนิจูดขอบคุณต้นไม้ประดิษฐ์จาก Living Style วันนี้เราถ่ายทำกันที่แพรวสตูดิโอที่วันแบงคอกครับมารอดูว่าแขกเชิญคนต่อไปจะเป็นใครแต่ตอนนี้ขอให้2คนไปพักก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่นะหลิงและออม ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากครับ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายขอบคุณครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ ชีวิตต้องดำเนินต่อ เพราะฉะนั้นอยากให้แข็งแรงแบบนี้ต่อไป อย่าไปกลัวว่าแบบที่ผ่านมาจะดีหรือไม่ดีแค่ไหนอะสุดท้ายข้างหน้ามันมีอะไรใหม่ๆอีกเยอะที่จะรอลิงหลิงควองอยู่ ไม่ว่าจะเจออะไรอะสู้เขา ถูก อย่ายอมแพ้ ค